โอ้พี่วันนั้นกูซื้อไอติมแบบโอ้โห มันรับทำไมวะปกติมันไม่เคยรับสายนี้นะก่อนตั้งแต่ตอนที่มันเป็นสายนี้
ซื้อโทรศัพท์